If ever I had a video นี่นะผมก็กลับมาอีกแล้วนะวันอาทิตย์นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเขาอีกคนแล้วก็มาแล้วครับผมลุงแล้วน่าจะอะไรนะนะครับเราจะเดินทางไปเขาอีโต้นะแล้วทีนี้เกิดฝนตกแล้วผมตกหนักเลยล่ะเลยไปไม่ได้ทางที่จะเลี้ยวมาแถวทางเขาใหญ่เนาะทางเข้าเขาใหญ่แล้วกันนะเมื่อกี้จะเดินทางไปเขาอีโต้นะก็ต้องแถวนี้นะฮะก็เราจะมีหาตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังวิ่งหาอยู่นะตรงไหนดีครับพี่ตรงฝั่งนู้นดีกว่าวะอากาศค่อนข้างที่จะดีนะแต่ก็จะมีฝนตกลงเล็กน้อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่ายังไกลอยู่นะนะครับตอนนี้ก็ถึงตรงปากทางแล้วนะตรงก็เรียกว่าบางบอนก็ได้แล้วมั้ยไม่ถึงนี่หว่าแค่กิโลเดียวเองหนักว่าเขาใหญ่ตรงนี้กันนะได้ป่ะวะจะมีตรงไหนอ่ะเฮ้ย